มาในรายการกฎหมายประชาชนนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้เนี่ยประเด็นของเราพิเศษจริงๆและเราก็มาพร้อมกับแขกพิเศษด้วยนะคะที่จะมาพูดคุยในเรื่องราวของการปฏิรูปแวดวงตำรวจในบ้านเรานั่นเองนะคะเพราะว่าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ค่ะที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้จะเป็นใครนะคะไปต้อนรับกันเลยดีกว่าค่ะกับ Professor Anthony Glendenning นะคะท่านเป็น Professor นะคะโปรแกรม Director School of Social Science University of Aberdeen United Kingdom ค่ะจากประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะไปต้อนรับกันเลยนะคะสวัสดีค่ะนี่เลยค่ะท่านอาจารย์แอนโทนีนะคะและอาจารย์วิทยากรประจำรายการของเราทั้งสองท่านค่ะก็ยังคงครบเครื่องรออยู่ที่นี่แล้วนะคะอาจารย์แหม่มอาจารย์นิดาวันเพราะสุนทรวิทยากรนักกฎหมายและอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตพร้อมด้วยอาจารย์โต้งนะคะพันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลประธานก่อตั้งและบริหารหลักสูตรรปม.สาขาอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมของมหาวิทยาลัยรังสิตก็อยู่กับเราพร้อมๆทั้งสองท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์โต้งอาจารย์แหม่มค่ะนี่เลยค่ะนะคะก็ก่อนอื่นนะคะเราไปแนะนำท่าน Professor Anthony กันก่อนเป็นอาจารย์ของอาจารย์โต้งใช่ไหมคะที่ปรึกษาร่วมครับใช่ครับที่ปรึกษาร่วมตอนที่ไปเรียนปริญญาเอกที่ประเทศอังกฤษค่ะอาจารย์ต้องแนะนำสักนิดนึงค่ะประวัติของท่านอาจารย์ Thank you for joining our program here today. Would you mind introduce? Thank you for coming, Tony. Please let me introduce you a little bit. อาจารย์โทนี่เป็นศาสตราจารย์ด้านสังคมศาสตร์นะครับด้านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็เป็นนักวิจัยเป็นอาจารย์สอนอยู่ด้วยที่มหาวิทยาลัยอับดีนนะครับก็มหาวิทยาลัยอับดีนก็เก่าแก่มากกว่า500 กว่าปีแล้วครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มีประสบการณ์ในการทำวิจัยหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูปตำรวจนะครับซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่วันนี้เราจะได้มีโอกาสพูดคุยกันใช่ไหมครับจะได้เห็นว่างานวิจัยของการปฏิรูปตำรวจที่ในหลายประเทศเนี่ยเขาทำยังไงทั้งในทางงานวิจัยและในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยค่ะพอดีช่วงนี้สถานการณ์ในประเทศไทยก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะก็เลยเรียนถามท่านอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ว่าจะพูดเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยได้หรือไม่ท่านบอกว่าท่านยินดีค่ะ so we talked before this program that you are going to discuss about the political situation in Thailand. Would you mind giving us a very good perspective about the situation right now? Yes, the situation at the moment in Thailand has quite a long history. So what's happening now is a product of what happened in the past, perhaps certainly from 2006 and 7. So the situation has been developing over almost 10 years now. And you talk about the difficulty to solve the problem too. Yes, I think that the difficulties are very deep-seated difficulties. And the situation has developed now so that it's very much a conflict between two sides. And perhaps it requires someone independent to become involved in mediation so that the situation can be resolved. But unfortunately, it's quite difficult to identify someone within Thailand who would be independent, and perhaps it will require some external input from an individual or an organization that everyone can trust. But trust is the big problem, I think. Excuse me, please kindly let me translate a little bit what you said. คือทางอาจารย์โทนี่นะครับก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยใช่ปัญหาสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันมีความขัดแย้งซึ่งไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นแต่ว่ามีมาตั้งแต่เกิดขึ้นชัดเจนเนี่ยในปีค.ศ. 2006นะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนั้นเกือบ10 ปีนะครับตอนนี้ทางท่านอาจารย์แหม่มก็ได้มีการสอบถามทางท่านอาจารย์โทนี่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ยังไงอาจารย์โทนี่บอกว่าเราอาจจะต้องการบุคคลจากภายนอกไหมที่มีความเป็นกลางที่ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายแต่อาจารย์ก็พูดน้องว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่บุคคลนั้นจะคือใครอาจารย์ก็พูดทำนองว่า
external นี่หมายถึงว่าจะเอาออกจากนอกประเทศเลยไหมหรือว่าจะเป็นคนนอกที่ไม่ได้เป็นคู่ความขัดแย้ง2 คน ค่ะ ครับกับพอดีผมเคยคุยกับอาจารย์เรื่องนี้บ้างนะครับอาจารย์ก็บอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะเอาจากคนนอกประเทศมา เพราะว่าคงไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนไทย อ๋อ ค่ะ นะคะค่ะนี่ก็เป็นมุมมองนะคะของท่านอาจารย์แอนโทนีต่อสถานการณ์ในบ้านเรานะคะที่กำลังก้าวเข้าสู่เรื่องของจุดเปลี่ยนสำคัญก็ว่าได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะได้ลงลึกในรายละเอียดว่าในมุมมองของอาจารย์แอนโทนีนอกจากที่ว่าหาคนกลางมาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่ว่านี่แล้วเนี่ยนะการที่จะปฏิรูปเรื่องของแวดวงตำรวจต้องเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนอื่น ให้ท่านอาจารย์เนี่ยพูดถึงนะคะเรื่องของตำรวจในต่างประเทศก่อนดีกว่านะคะว่าเขามีการปฏิรูปเหมือนกับที่บ้านเรากำลังจะมีการปฏิรูปมาแล้วหรือไม่แล้วก็สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะอาจารย์ตรงค่ะ Okay, mention a little bit about the police reform in international perspective, not in Thailand. We would like you to start a little bit what you think about the police reform, maybe in the US or in the UK. Every country has a long history, right? Could you please let us know a little bit about the background of the police force in the UK, where you come from? The issue of police reform is an international issue, and it's an issue for many countries, both in the developing world and also in the developed world. For example, there was major police reform in South Africa, you know, at the end of the period of apartheid. A lot was done in South Africa to reform the police, but equally in, for example, Northern Ireland, in the United Kingdom, there was also radical police reform in the developed world. And in both situations, the process of reform involved the idea of reconciliation, especially political reconciliation, as the basis for police reform. คืออาจารย์ก็พูดทำนองว่าเหมือนกับการปฏิรูประบบงานตำรวจมันเกิดขึ้นอย่างยกตัวอย่างเช่นแอฟริกาใต้ในยุคอัปไทยนะครับอัปไทยคือหมายว่ายกคนผิวขาวเข้าไปบุกรุกคนผิวดำนะครับคนผิวสีพูดง่ายโทษนะคือก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งในอังกฤษเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องตำรวจใช่ไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากหรือแม้กระทั่งในสหรัฐอเมริกาแต่อาจารย์ก็พูดทำนองว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าการเจรจานะครับมีการพูดคุยกันถึงแม้ว่าในระดับการเมืองด้วยก็ตามใช่ไหม political reconciliation. Yeah, it's hard to imagine countries with more conflict than was experienced in South Africa in the 1970s and 80s, or in Northern Ireland in the 1970s and 80s. Both were very divided societies. Yeah. And I really think that there are important lessons there for Thailand, because Thailand is moving towards the potential for a very divided society. And these countries, South Africa and Northern Ireland, experience many troubles. And at the center of the problems that they had was a police force that was only associated with one group within society and not the other. คืออาจารย์เขาก็เปรียบเทียบให้ฟังนะครับอย่างในแอฟริกาใต้หรือในไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เราน่าจะเรียนรู้จากที่นั่นเพราะว่าสังคมเนี่ยเกิดการแบ่งแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างเห็นได้ชัดเปรียบเสมือนกับเมืองไทยในขณะนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเรียนรู้จากแอฟริกาใต้แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยก็คือว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนร่วมสำคัญหมายความว่าตำรวจเนี่ยทำหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนช่วยเหลือแต่ข้างใดข้างหนึ่งแต่ขณะที่ข้างหนึ่งเนี่ยไม่ได้รับการเหลียวแลสังคมก็เลยเกิดการแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับในการที่จะใช้พูดง่ายๆใช้ตำรวจในการเป็นเครื่องมือนะ Policing was very partisan, and it had its history in the military, and it was very authoritarian in its approach, and it was very closed. Yeah. So you mean the police history in Thailand or in both places? In both places, South Africa and Northern Ireland, there's a long history about
military-style police force. คืออาจารย์ก็บอกว่าที่แอฟริกาใต้กับไอร์แลนด์เหนือนะครับก็มีประวัติศาสตร์ของตำรวจนะพบว่าตำรวจเองเนี่ยก็คือมีรูปแบบของแบบทหารมาก่อนนะครับอำนาจแบบเผด็จการนิยมนะครับ ค่ะซึ่งก็จะแตกต่างจากบ้านเรา คือบ้านเราก็เหมือนคล้ายๆอย่างนั้นยังเป็นระบบคล้ายๆแบบทหารใช่ครับแต่ในประเทศที่โลกที่พัฒนาแล้วเนี่ยระบบรูปแบบของตำรวจเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วหมายความว่าเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นไม่ได้มีลักษณะแบบทหารนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นภาพนะคะที่เราเห็นแวดวงตำรวจนะคะการทำงานของตำรวจในต่างประเทศอย่างที่ท่านโปรเฟสเซอร์แอนโทนีได้ยกตัวอย่างมานะคะที่อเมริกาแอฟริกาใต้นะคะกับไอร์แลนด์เหนือนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเฉพาะแค่ที่อังกฤษล่ะคะที่อังกฤษที่ท่านอาจารย์แอนโทนีก็คลุกคลีแล้วก็น่าจะมีงานวิจัยหลายๆงานวิจัยนะคะที่พูดถึงเรื่องของแวดวงตำรวจการทำงานของตำรวจที่นั่นปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ ส่วนน้องเกม would like you to concentrate on to focus on the police in the UK Specifically, about the system there the policing system in the UK Oh, is the police force under government or independent organization like Thailand? the policing structure in the UK traditionally involved three components or elements. There was a system that was based on regional system, and there was a police board who were individuals who were not police officers. They were separate from the police. So a local police authority and a chief of police who was a professional head of the police force. So that's two components. And the third component was a centralized government department. Okay? So there was some central oversight and direction of national policy, but a local police board and then a police chief in charge of the force. In Thailand, we also have police board, and the prime minister is the head of the committee, the on head the of the police board. committee the police board so please let me explain a little bit about the centralized and decentralization Yes, yes. give the background Yeah. คือในประเทศไทยเนี่ยจะต้องขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ชมให้พอจะทราบประวัตินิดนึงนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยเราตำรวจเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยังเป็นระบบการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ตรงปทุมวันเนี่ยนะครับที่ทางผู้ประท้วงมาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยครั้งนะเลยมีการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่นั่นแต่อย่างในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่ามีการกระจายอำนาจไปแต่ละภูมิภาคเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็บอกว่าในประเทศอังกฤษเนี่ยอำนาจแบ่งอยู่เป็น3ทางของตำรวจนะครับก็คือว่าส่วนแรกคือในภูมิภาคนะครับใน region เนี่ยนะครับแล้วก็มีหัวหน้าของตำรวจเนี่ยจะเป็นคนดูแลนะครับดูแลหมายความว่าดูในเรื่องของการปฏิบัติงานตำรวจนะครับในการรักษาความสงบเรียบร้อยของภูมิภาคนั้นนะครับแต่ขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็คือรัฐบาลนะครับรัฐบาลส่วนกลางก็จะมีการให้นโยบายมาเป็นแค่นโยบายนะครับแต่ไม่สามารถจะมาสั่งการได้ไม่สามารถสั่งการตำรวจภูมิภาคได้เพราะว่าเขาก็มีคณะกรรมการตำรวจของภูมิภาคอยู่เพราะฉะนั้นอำนาจนี้มันก็เลยถูกคานกันมาจากทั้งของคณะกรรมการตำรวจในระดับภูมิภาคหัวหน้าตำรวจในภูมิภาคและจากรัฐบาลกลางซึ่งสังเกตได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลกลางเนี่ยไม่สามารถจะไปปลดหัวหน้าตำรวจภูมิภาคได้หรือไปสั่งให้ทำอะไรได้ให้ได้แค่นโยบายนะครับว่าต้องทำอะไรแต่ก็ต่างกันกับตำรวจไทยใช่ไหมครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดยตำแหน่งเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรและเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตชเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเห็นโครงสร้างปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่าตำรวจเรามาจากการเมืองหมายถึงว่ามีระบบการควบคุมโดยการเมืองโดยตรง 100% อันนี้เป็นโดยกฎหมายของพระราชบัญญัติตำรวจนะครับแห่งชาติพุทธศักราช 2547 ซึ่งการต่างกันกับอังกฤษ ค่ะนะคะณปัจจุบันนี้ที่อังกฤษก็มีการกระจายอำนาจนะคะไปยังภูมิภาคแล้วก็เรื่องก็จะมีการขนานอำนาจระหว่างภูมิภาคกับส่วนของรัฐบาลกลางด้วยแต่บ้านเราอย่างที่เราทราบแล้วก็เราคุยกันมาหลายครั้งหลายคราวเหมือนกันนะคะอาจารย์คะว่าเรายังคงรวมศูนย์อยู่นะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดังนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปนะคะเส้นทางของเราจะ
สามารถที่จะเดินก้าวต่อไปเหมือนกับในต่างประเทศนะคะที่ประเทศพัฒนาแล้วเขาดำเนินการแบบนั้นได้หรือไม่เพราะว่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์โต้งก็ได้ทิ้งท้ายไว้แล้วว่าก็จะมีการขานอำนาจกันแล้วบ้านเราล่ะจะก้าวเดินไปแบบนั้นได้หรือไม่นะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับ Professor Anthony และก็อาจารย์วิทยากรประจำรายการของเราทั้งสองท่านกันต่อไปพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ